ต้องใส่แบบนี้นะถ้าไม่ตัดนี่ของปลอมมีความลำบากกับหมวดเป็นเป๊กเนี่ยถอดคิวไม่ได้เขาไม่ถอดไม่ได้ฮะนี่เคยกินเตือนนึงตอนมาค่ายประวัติมาค่ายประวัติที่พะเยาครับแวะกินตอนกลับครั้งนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ไหมเปลี่ยนครับโดนแล้วล่ะโดนเป็น1-3ตาไหลเลยเสียบแบบดักเลยเสื้อหนาไม่เวิร์กร้อนใช่ไหมโอ้โดนแสบนี่นะวันหยุดยาวคนมากินนักกว่าครับคนมานักกว่าจะมานักเต็มนี่เนาะ